สวัสดีครับวันนี้เราก็มาไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามานิดนึงครับน้องเวนครับก็วันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับก็คือเรามาประกอบโรงเรือนสำเร็จรูปนะครับโดยใช้พลาสติกใส่ขุ่นนะครับก็เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการคลุมพลาสติกใส่ขุ่นกับโรงเรือนนะครับครับผมครับก็โรงเรือนของเรามี2ไซส์นะครับคือไซส์ M กับไซส์ L นะครับครับผมเดี๋ยวเราลองเริ่มคุมเลยครับ ใช้คนแค่2 คนก็ได้แล้วครับอันนี้เป็นโรงเรือนสำเร็จรูปที่ทางบริษัทเกษตรพัฒน์ได้จำหน่ายอยู่นะครับอันนี้เป็นพลาสติกชนิดสายขุ่นความหนาเท่าไหร่ครับ200 ไมครอนหรือว่า 0.2 มิลครับครับผมก็จะมีการตอกตะไคร่ไว้ให้ด้วยนะ นี่นะครับพลาสติกความหนา200 ไมครอนนะครับนี่จะเห็นว่าโรงเรือนสายขุ่นก็เหมาะสำหรับการปลูกพืชทุกชนิดนะครับก็ของเราจะมีจำหน่ายอยู่3 สีครับคือสีสายขุ่นสีดำครับแล้วก็สีเขียวตอนนี้เรากำลังทดลองรูปแบบใหม่อยู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับครับผมการประกอบขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับก็ตอนนี้กำลังดึงพลาสติกอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้คลิปล็อกนะครับขนาด6 ขุนล็อกกับตัวโครงครับครับผมเหล็กทำจากอะไรครับโครงสร้างตัวนี้เป็นเหล็กเฟอร์ครับเป็นเหล็กเฟอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโครงสร้างเป็นเหล็กเฟอร์มีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งครับก็ตัวจะเห็นได้ว่าขาเนี่ยมันจะมีอยู่2 แบบครับคือถ้าใช้แบบผิวดินเนี่ยครับมันจะมีตัวหมุดมาให้ไว้สำหรับปักเลยแต่ว่าถ้าตั้งพื้นแบบพื้นปูนธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงครับเป็นแบบผิวเรียบครับผมนี่ก็กำลังประกอบเคลื่อนย้ายง่ายติดตั้งง่ายนะครับใช้คนแค่2 คนก็ติดตั้งได้แล้วพร้อมโครงงบประมาณเท่าไหร่ครับตัวพลาสติกสายขุ่นเรามีประตูหน้าประตูหลังให้ด้วยถูกไหมครับมีครับประตูหน้าประตูหลังเท่าไหร่ครับน้องวินถ้าเป็นตัวไซส์ L ไซส์ M นะครับจะอยู่ที่ 6,300 ครับ 6,300 บาทมีอะไรบ้างในชุดครับก็ในชุดนะครับจะมีตัวพลาสติกใส่ขุ่นครับผมตัวโค้งนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ในกล่องครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวพรีเซนต์รอสักครู่นะครับพี่สันติวุฒิธรรมมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่เขาดูนิดนึงครับก็จะมีตัวปักหมุดให้นะครับแล้วก็ตัวเสียบขานะครับที่ผมบอกว่าถ้าเสียบหน้าดินเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นหมุดนะครับครับผมครับแล้วถ้าตั้งพื้นปูนจะเป็นพื้นเรียบนะครับจะเป็นลักษณะนี้โอเคครับผมครับแล้วก็ในอุปกรณ์ก็จะมีตัวพลาสติกไขขุ่นตัวโค้งนะครับแล้วก็จะมีคลิปล็อกให้ครับครับผมเราจะมี2 ไซส์คือไซส์ M และไซส์ L ถูกไหมครับแล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันนึงนะครับคือจะเป็นตัวมุ้งนะครับก็คือด้านนี้ครับคือด้านหลังคาเนี่ยจะเป็นตัวพลาสติกนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นมุ้งนะครับมุ้งก้าน40ครับช่วยในการระบายอากาศแล้วก็ป้องกันพวกแมลงนะครับโอเคตอนนี้ก็ใช้เวลาในการประกอบประมาณสัก10 นาทีนะครับก็จะเสร็จอยากจะให้ทุกคนได้เห็นประตูหน้ากับประตูหลังว่าวิธีประกอบของเขาไม่ยากอย่างที่เห็นนะครับวิธีประกอบตัวสายขุ่นกับตัวสีเขียวแตกต่างกันยังไงครับถ้าเป็นตัวสีเขียวเนี่ยคือมันจะเป็นผืนมาให้เลยครับก็แค่ทางลูกค้าหรือว่าชาวเกษตรพัฒน์เนี่ยก็แค่สวมนะครับก็ใช้งานได้แล้วครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวพลาสติกสายขุ่นเนี่ยคือต้องใช้คลิปล็อกยึดติดกับตัวโครงอายุการใช้งานพลาสติกนานไหมครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับ2 ปีขึ้นไว้กลางแดดจัดๆนะไว้กลางแดดจัดๆเลยครับครับถ้าภายในถ้าอยู่ใน2 ปีเนี่ยแล้วเกิดการแตกกรอบถ้ามีการแตกกรอบจากแสงแดดเนี่ยคือเราเปลี่ยนให้ทั้งผืนเลยครับไซส์ที่ประกอบอยู่คือไซส์ทดลองมันเป็นไซส์ทดลองคือเป็นตัวโชว์เป็นไซส์ S ครับผม
ถ้าเป็นตัวจริงจะเป็นไซส์ M และ L จะใหญ่กว่านี้ครับผมนี่ครับ วิธีติดคลิปล็อกก็เราใช้คลิปล็อกกี่หุ่นครับเนี่ยอันนี้ 6 หุ่นครับ 6 หุ่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับเคลื่อนย้ายออกหน้าไซส์งานง่ายครับหรือว่าเอาไว้ปลูกพืชได้หมดครับ ก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับวิธีการติดตั้ง อ๋อจะมีวิธีการติดตั้งให้นะครับ พร้อมเลย ติดตั้งให้ด้วย ครับผมตัวโชว์อาจจะเล็กกว่าตัวจริงเยอะเหมือนกันครับลองดู คือเวลาติดตั้งนี่พลาสติกเนี่ยไม่ต้องดึงตึงมากครับคือเอาแค่ตึงมือครับ ครับผม ถ้าตึงมากเกินไปเนี่ยพลาสติกอาจจะเกิดการฉีกขาดได้ครับ ครับ สมมุติถ้าเกิดการแบบอุบิเหตุแบบทะลุมีคนอยู่ๆแบบมือบอลมากรีดหรืออะไรอย่างนี้เรามีวิธีซ่อมไงฮะ นี่ครับเราจะมีเทปซ่อมด้วยครับ อ๋อเทปซ่อมเรามีนะครับ เป็นเทปซ่อมครับเป็น ครับ เทปกาวหน้าเดียวครับ ครับ ตัวนี้พลาสติกของเราพรางแสงกี่ประมาณแสงทะลุประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 80-90%ฮะ 80-90%นะครับมี anti UV powder ผสมลงไปอยู่ในเนื้อพลาสติกเรียบร้อยนะครับเราไม่ได้ใช้การเคลือบนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับแต่ว่ายังขาดประตูสำหรับท่านที่อยากจะลองปลูกพืชในโรงเรือนที่ไม่ใช่ไซส์แบบเชิงพาณิชย์มากจนเกินไปโรงเรือนสำเร็จรูปอาจจะเป็นคำตอบได้นะครับนี่ เอาประตูครับอยากเห็นประตูครับพี่ทอมมี่เจมไซส์นี้เป็นไซส์ S เป็นตัวทดลองนะครับผมถ้าเป็นตัวจริงจะเป็นไซส์ M และไซส์ L ไซส์ M ถ้าพร้อมมุ้งเลยราคาเท่าไหร่ครับน้องวินไซส์ M ถ้าพร้อมมุ้งเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่ตอบดีกว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตอบกลับไปหาพี่ทอมมี่เจมนะครับครับนี่ประตูครับกำลังกลางประตูส่วนมากลูกค้าที่ซื้อไปจะนิยมใช้ตามดาดฟ้าหรือข้างบ้านครับดาดฟ้าที่โล่งๆไม่ได้ใช้อะไรเราก็เอามาปลูกพืชได้ครับหรือเอาไว้ตากแห้งเนี่ยครับพี่แจงครับไซส์ S เราไม่ได้ทำนะครับอันนี้เป็นตัวทดลองเฉยจะเป็นไซส์ M และไซส์ L ยังไงเดี๋ยวให้ทางทีมงานส่งข้อมูลให้พี่นะครับนี่ก็เป็นประตูด้านหน้าอันนี้เป็นประตูด้านหน้านะครับเราจะทำประตูไว้ให้คือเราจะต้องทำผนังเขาให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยติดตั้งประตูครับได้พาเดินดูรอบๆนะครับประกอบยากไหมครับน้องบิ๊กไม่ยากนะครับ2 คนก็สบายๆนะในเวลาแป๊บเดียวครับผมเรียบร้อยอันนี้เราติดตั้งโดยที่เรายังไม่ได้ใส่มุ้งนะครับปกติถ้ามุ้งที่เราขายไปด้วยจะตาเท่าไหร่ครับน้องวิน ตา40นะครับเป็นมุ้งตา40ครับผมครับพี่ยุพาพรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทางทีมงานส่งข้อมูลให้นะครับราคาไซส์ L นะครับตัวนี้ไซส์ S ครับพี่มีน
พี่มีนมอร์นิ่งมูนต้องฝังดินไหมก็จริงๆถ้าฝังไม่ต้องฝังอะครับ ไม่ต้องฝังดินครับ แต่ว่าถ้าเราติดตั้งบนดินเนี่ยมันจะในชุดเนี่ยมันจะมีขาตั้งมาให้เป็นฮุกอะครับเป็นสมอบกนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูขาตั้งอีกรอบหนึ่งครับ จะมีอยู่สองแบบอะครับ น้องวินเอามาดูให้หน่อยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นแบบแรกครับ แบบแรกคือปักดินนะครับ ถ้าเราบนดินเนี่ยเราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ติดไว้กับขาเจาะลงไปในดินเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าเราไว้บนปูนก็จะเป็นตัวแบนๆอย่างนี้ครับรูปมีบอก ครับผมในรูป นี่ จะมีบอกหมดนะครับว่าวิธีการติดตั้งยังไงนะครับในเซ็ตพร้อมประกอบง่ายมากครับลูกค้าหลายท่านก็ไม่ได้เอาไปปลูกต้นไม้แต่เอาไว้ตากของให้แห้งเพราะว่ามันไม่มีฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดง่ายครับเคลื่อนย้ายก็ง่ายพอไม่ใช้ก็เก็บได้สบายประตูเสร็จยังครับประตูระหว่างรอประตูเดี๋ยวเรามีอีกสินค้าหนึ่งครับน้องวินได้เราพาไปดูตัวนี้นะครับบ่อ2x3เป็นบ่อของคูณ3นะกำลังประกอบโดยการใช้โครง PVC นะครับ ลมพัดแรงจะหลุดไปตามลมไหมปัจจัยมันเยอะครับอยู่ที่ว่าเรายังไงดีถ่วงเขาไว้ดีหรือเปล่าหรือว่าเราฝังเขาไว้ดีหรือเปล่าครับแล้วก็อยู่ในเรื่องของการวางว่ามันรับลมหรือเปล่าด้วยครับพี่เพราะว่าตัวนี้จะเป็นโครงสร้างเขาเรียกว่ากึ่ง installation ไม่ได้แบบว่าถาวรมากครับผมบ่อราคาเท่าไหร่ครับตัว2x3เท่าไหร่ครับน้องเอ๋ย ถ้า0.3ครับจะอยู่ที่ 1,690 บาท เท่าไหร่นะครับขออีกรอบครับ 1,690 บาท 1,690 บาทครับผมเดี๋ยวผมกางให้ดูนะครับพี่ถาวรพอดีวันนี้เอามาติดตั้งที่ไซต์งานพอดีอันนี้เป็นบ่อ2x3นะครับพับเก็บได้สบายติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งคร่าวๆให้ดูนิดนึงก็บ่อ2x3เนี่ยเดี๋ยวน้องวินอธิบายฟีเจอร์ของมันนิดนึงได้ครับก็บ่อ2x3เนี่ยคือเราจะทำเป็นผืนสำเร็จรูปไปให้เลยนะครับไปถึงพี่ก็สามารถใช้งานได้เลยแล้วก็ภายในตัวของมันเนี่ยจะมีตะไก่ให้นะครับครับผมรอบบ่อครับแล้วก็เป็นหูร้อยนะครับจะเป็นหูร้อยให้ด้วยหูร้อยครับเหนียวครับพลาสติกตัวนี้เหนียวลองดึงดึงให้สุดแรงเลยดึงครับนี่ฮะครับผมก็หูร้อยเนี่ยบางทีเราเอาไว้ใช้ร้อยกับพวกไม้ไผ่ครับไม่จำเป็นต้องใช้โครง PVC นะครับโครง PVC นี่ผมว่าราคามันแพงกว่าครับคุ้มค่าเนี่ยผมว่าใช้ไม้ไผ่ดีกว่าครับผมก็โครงเนี่ยจะใช้เป็น PVC ไม้ไผ่เหล็กได้หมดแต่ถ้าดีเนี่ยถ้าเอาไว้ใช้งานจริงๆเนี่ยไม้ไผ่ดีที่สุดครับถูกทนบ่อนี้เป็นบ่อเก็บไม่ว่าจะเป็นเก็บน้ำเลี้ยงปลานะครับหรือว่าเป็นบ่อพักน้ำหรือว่าพักปลาก็ได้ครับเอาไปถึงปุ๊บก็ไม่ต้องล้างครับสามารถใส่น้ำแล้วเลี้ยงได้เลยเพราะว่าพลาสติกตัวนี้ไม่ได้รีไซเคิลนะครับเป็นแทบจะเป็นฟู้ดเกรดแล้วทำจากเม็ดพลาสติก LDPE นะครับบ่อนี้ความหนาเท่าไหร่ครับน้องวิน0.3 ครับ0.3 นะครับ3ครับ300ไมครอนนะครับเราจะมี2ความหนานะครับ300ไมครอนและ500ไมครอนครับครับผมทีมนี้ประกอบช้าครับเดี๋ยวเราย้ายไปดูโรงเรือนนิดนึงครับนี่ใกล้เสร็จแล้ว
พาเข้าไปเที่ยวในโรงเรือนครับพาเข้าไปเที่ยวนี่ปึ๊บตัวนี้มี anti UV powder พ่ออาร์มวัด2มีรูระบายน้ำทิ้งไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแบบนึงครับรูระบายน้ำทิ้งสามารถเจาะได้เองครับใช้ท่อเดนบอลวาล์วเกี่ยวนอกเกี่ยวในครับไม่ได้รวมโครงครับพี่ตัวนี้เฉพาะพลาสติกครับผมเฉพาะตัวบ่อแล้วก็ในเซตเนี่ยจะมีเชือกใยยักษ์ให้2เส้นแล้วก็เทปซ่อมอเนกประสงค์ให้อีก1แผ่นครับผมไม่ได้รวมโครงนะครับเพราะว่าโครง PVC แต่ละพื้นที่ราคามันจะไม่เท่ากันครับครับผมอันนี้ความสูงเท่าไหร่ครับอันนี้สูง80เซนครับ80เซนแล้วก็เราสามารถทำตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับครับผมก็คือให้ลูกค้าเนี่ยแจ้งขนาดคือกว้างยาวแล้วก็สูงครับเราก็สามารถทำออกมาเป็นกล่องได้เลยใช่ครับครับผมนี่นะครับพี่ธัญลักษณ์ชุดนี้ราคาเท่าไหร่หมายถึงว่าตัวบ่อนี้ใช่ไหมครับตัวบ่อนี้ขอราคาอีกรอบนึงครับน้องเบส1,690 บาทครับ1,690นะครับตัวนี้จะเป็นที่ความหนา 0.3 มิลครับตัวเกรดธรรมดานะครับ0.3 มิลเกรดธรรมดานะครับคือต้องเรียนแบบว่าต้องเรียนแจ้งว่ามี2ความหนาและ2เกรดเกรดพิเศษเกรดธรรมดาเกรดธรรมดากับเกรดพิเศษต่างยังไงต่างตัวว่าตัวเนื้อพลาสติกนะครับเพราะว่าจะมี2ชนิดเกรดธรรมดาคือ LDPE นะครับส่วนถ้าเกรดพิเศษจะเป็น LLDPE ครับซึ่งคุณสมบัติมันต่างกันตรงที่ว่าความยืดหยุ่นของตัวเนื้อพลาสติกครับตัวเกรดพิเศษจะมีความยืดหยุ่นสูงกว่าครับผมเวลาเข้ามุมบ่ออะไรเงี้ยมันจะดีกว่าครับผมนี่ก็จะไม่มีมุมเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูจะไม่มีมุมบ่อเลยเวลาเราเลี้ยงสัตว์น้ำหรือว่าเราเก็บน้ำจะไม่มีตะกอนหรือว่าซอกเอาไว้เพราะเราไม่ได้ใช้วิธีการพับเราใช้วิธีการซีนด้วยกันความร้อนซีนขึ้นความร้อนนะครับจะไม่มีมุมเลยนะครับถ้าลองสังเกตดูเหลี่ยมไม่มีมุมครับคราวนี้เรามาดูตรงนี้นะครับพอดีช่างใหญ่มาพอดีจะเร็วขึ้นกว่าเดิมตัวนี้โรงเรือนก่อนหน้านี้มันจะเป็นเฉพาะตัวใสแต่คราวนี้เรามีตัวพิเศษเข้ามา1ตัวเขาเรียกว่าไงครับน้องวินเป็นพลาสติกลายหมากรุกครับตัวนี้คือคุณสมบัติคือมันจะช่วยในเรื่องการพรางแสงครับครับผมช่วยเรื่องการพรางแสงนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องอายุการใช้งานเนี่ยจะเทียบเท่ากับพลาสติกตัวใสคุณประมาณ2ปีครับ2ปีครับครับผมตัวนี้พรางแสงกี่เปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้พรางแสง 30% ครับ70%แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวทดลองอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองคุมแล้วเราลองดูนะครับว่าพรางแสงดีขนาดไหนปกติพลาสติกลายหมากรุกเนี่ยจะไปใช้ในเรื่องของการเพาะชำเพาะกล้านะครับหรือว่าต้นไม้ที่ไม่ต้องการแสงเยอะนี่เขาได้ใช้กันเท่าไหร่ครับนี่เป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราลองดูแสงข้างในนะครับหลังจากพรางแล้วก็จะกลายเป็นร่มทันทีนี่ครับน้องวินเข้ามาครับร่มครับร่มไหมร่มครับร่มทันทีช่วยได้เยอะนะครับน้ำไม่ผ่านลมไม่ผ่านนะครับตัวนี้จะการใช้งานเนี่ยจะคนละแบบกับสแลนนะครับประโยชน์จะคนละแบบกันใช่ครับแล้วก็ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าใช้แล้วผมแนะนำว่าตัวพลาสติกลายหมากรุกเนี่ยอาจจะดีกว่าในการเรื่องพรางแสงนะครับครับอายุการใช้งานก็ยาวนานกว่าด้วยใช่ครับไม่ฉีกขาดง่ายๆนะครับตัวนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าข้างในร่มเลยร่มทันทีไม่ร้อนเลยไม่ร้อนไม่ร้อนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เกษตรพัฒน์จะนำเสนอนะครับเพราะว่าทดสอบใช้งานแล้วก็ดีอันนี้ดีจริงครับอันนี้ผมก็มีการทดลองอยู่ครับคือเลี้ยงปลาได้ผลดีไหมได้ผลครับได้ผลดีขึ้นและช่วยในเรื่องพรางแสงแล้วก็ควบคุมคุณภาพของน้ำด้วยครับครับผมตัวนี้แยกขายครับพี่แจงครับแต่ถ้าสั่งไปในเซ็ตเดี๋ยว
เดี๋ยวผมให้เขาพิเศษให้นะครับ ฮึบออกก็ตัวนี้สามารถตอกตะไก่ให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ครับผมนี่แล้วก็ ตอกตะไก่ จะตอกตะไคร่ให้นะครับ หรือจะไม่ตอกก็ได้ครับนี่จะเป็นแบบนี้ครับโอเคเสร็จแล้วเหลืออีก1 ชิ้นครับชิ้นสุดท้ายครับชิ้นสุดท้ายเป็นพลาสติกปูพื้นนะครับสำหรับใช้ในโรงเรือนโดยเฉพาะ โรงเรือนใหญ่ๆส่วนมากจะเอาไปใช้กันเพราะว่าทำความสะอาดง่ายครับผมแล้วก็สามารถกันวัชพืชได้ด้วยครับยาวปิดมิดเลยได้ไหมมีหน้ากว้างหลายขนาดครับพี่แจง เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งของเกษตรพัฒน์แล้วก็โรงเรือนหรือว่าพวกโรงต่างๆเนี่ยจะนิยมเอาไปใช้กันนะครับโรงเมลอนโรงเมลอนโรงเพาะพันธุ์พืชอะไรเงี้ยครับมะเขือเทศราชินีก็นิยมใช้นะครับปลูกมะเขือเทศปลูกแตงส่วนมากจะใช้กันเยอะในโรงเรือนเวลาเราใช้เราหันด้านสีขาวขึ้นนะครับนี่เราจะหันด้านสีขาวขึ้นมันจะช่วยในเรื่องการสะท้อนแสงไปอย่างใต้ใบนะครับเพื่อให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีกว่าเดิมคือที่หันสีขาวขึ้นเพราะว่ามันจะสะท้อนแสงอาทิตย์ขึ้นมาทำให้ใต้ใบของได้รับแสงทำให้โตดีขึ้นกว่าเดิมจะมีอยู่2 สีครับคือด้านนี้จะเป็นสีขาวส่วนด้านนี้จะเป็นสีดำครับผมทนครับเวลาทำความสะอาดจะง่ายครับในโรงเรือนมันจะสะอาดง่ายครับแล้วก็เวลาขึ้นตะไคร่เนี่ยถ้ามีน้ำขังแล้วตะไคร่ขึ้นเนี่ยผมรับรองได้ว่าทำความสะอาดง่ายครับเพราะว่าผมเป็นคนใช้งานจริงไงโดนมาแล้วทุกผลิตภัณฑ์ครับ ชุดบ่อที่เห็นเท่าไหร่ครับ1,690 บาทครับผมตัวนี้แต่ว่าไม่รวมโครงนะครับจะเป็นตัวนี้ครับสามารถเจาะท่อเดนเองได้เลยนะครับไม่ยากวิธีการเจาะท่อเดนก็คุมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุมให้หญ้าตายได้ไหมตายแน่นอนครับมีลูกค้าเอาไปคุมหญ้าเพราะว่าอย่างลูกค้าที่เป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เขาไม่ต้องการที่จะให้หญ้าขึ้นแล้วไม่อยากจะใช้พวกสารเคมีเขาก็จะเอาพลาสติกปูรองพื้นเนี่ยครับกับหรือว่าเป็นพลาสติก LDPE เนี่ยไปคุมหญ้าตายหมดเรียบร้อยครับลดการใช้สารเคมีได้ 100%พี่ธัญลักษณ์ครับโครงรวมโครงเท่าไหร่พอดีโครงแต่ละพื้นที่เนี่ยราคาเขาจะไม่เท่ากันในเรื่องของ PVC ผมเลยอาจจะมีแบบให้แล้วก็ซื้อในพื้นที่ให้ร้านเขาตัดให้จะราคาคุ้มกว่าครับเพราะว่าถ้าผมไม่ใช่โรงงานผลิตท่อ PVC ราคาจะสูงแล้วก็ค่าขนส่งจะแพงเกรงว่าทางลูกค้าจะไม่คุ้มค่าครับชุดบ่อมีตัวถ่ายน้ำไหมตัวถ่ายน้ำไม่ได้มีให้นะครับแต่ว่าผมจะมีวิธีการเจาะวิธีการติดตั้งให้ซึ่งง่ายมากเลยครับผมคุมหญ้าพริกเอาสีดำขึ้นได้ไหมได้ครับผมได้เลยครับผมที่เขาเอาสีขาวขึ้นเพราะว่า1ในเรื่องของความไว้ในโรงเรือนเนี่ยมันดูสะอาดตาแล้วก็เรื่องของการสะท้อนแสงครับแต่ถ้าอยากจะฆ่าหญ้าก็สีดำขึ้นได้ครับผมสนิทแน่นอนไม่รอดก็ขอพาเข้ามาชมภายในโรงเรือนก่อนนะครับก็ตรงนี้ครับจะอธิบายเกี่ยวเรื่องนี้นะครับตัวพลาสติกปูพื้นนะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยเป็นพื้นดินอย่างเงี้ยเวลาทำงานนี้ครับมันจะเลอะใช่ไหมครับครับผมครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวพลาสติกปูพื้นเนี่ยครับช่วยครับมันจะสะอาดขึ้นครับแล้วก็ไม่สกปรกด้วยครับครับผมแล้วก็เวลาทำความสะอาดเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยครับครับแล้วก็ไซส์ของตัวนี้ครับคือหน้ากว้าง2 เมตรครับหน้ากว้าง2 เมตรนะครับตัวพลาสติกปูพื้นความยาวก็อยู่ที่10 เมตรครับขั้นต่ำคือ10 เมตรครับแล้วถ้าแบบว่ายกม้วนนะครับถ้ายกม้วนก็มีครับคือหน้ากว้าง2 เมตรยาว100 เมตรครับครับผมยาว100 เมตรราคาก็จะอยู่ที่ 6,300 ครับ 6,300 บาทใช่ครับหน้ากว้าง2 เมตรยาว100 เมตรนะครับครับผมคุ้มครับ
มีตรงไหนสงสัยอีกก็ส่งข้อมูลมาได้นะครับเดี๋ยวทางcall center หรือว่าทีมงานจะช่วยตอบคำถามให้วันนี้ก็มาพรีเซนต์คร่าวๆว่าเวลาติดตั้งจริงๆเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเองได้ทั้งหมดเสร็จหมดเรียบร้อยไม่ยากอย่างที่เห็นนะครับแล้ววันหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาพรีเซนต์ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นให้ดูอีกนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องวินอ๋อเดี๋ยวผมพาไปดูอีกอย่างเดี๋ยวพาไปดูอย่างสุดท้ายครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อย่างสุดท้ายแป๊บหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นพลาสติกใสขุ่นนะครับพลาสติกใสขุ่นนะครับตัวนี้ความหนา200 ไมครอนนั้นนี่การใช้งานจริงนะฮะครับผมอันนี้ใช้งานจริงผ่านมาแล้วประมาณ5 เดือนนะครับพลาสติกใสขุ่นส่วนมากตอนนี้เขานิยมเอามาทำเป็นการสาดกันอยากให้แสงลงมาแต่ว่าน้ำไม่ผ่านลงมานะครับจะมีลูกค้าหลายท่านนะครับถามว่าถ้าโดนลมหรือว่าโดนอะไรเงี้ยฉีกขาดเนี่ยครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ครับภัยธรรมชาติเนี่ยเราสามารถป้องกันได้คือการหลีกเลี่ยงนะครับเราก็จะมีตัววัสดุให้นะครับอย่างเช่นสายรัดโรงเรือนขึงไว้ครับเพื่อการพลาสติกกระพือเวลาลมแรงๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยได้ครับแล้วก็หากตัวพลาสติกเนี่ยมันเกิดรั่วหรือว่าซึมนะครับเราก็จะมีเทปซ่อมจำหน่ายด้วยครับสามารถช่วยได้อีกอย่างหนึ่งครับครับผมวิธีติดตั้งที่นี่ก็ง่ายมากเลยใช้คลิปล็อกครับผมใช้คลิปล็อก6 หุ่นครับนี่ผ่านพายุมาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับมีอะไรอีกไหมครับน้องบินก็มีเท่านี้ครับตอนนี้ก็มีเท่านี้ครับแล้วก็สนใจตัวไหนหรือว่าอยากจะให้พรีเซนต์ตัวไหนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาพรีเซนต์อีกรอบหนึ่งได้ครับหรือว่าทั้งลูกค้าสามารถรีเควสเข้ามาได้เลยนะครับว่าจะให้รีวิวตัวไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากให้ทางเราเนี่ยนำสินค้าตัวไหนเข้ามาจำหน่ายก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับผมสินค้าทุกตัวเราทดสอบใช้งานจริงใช่ครับมีการใช้งานจริงแน่นอนครับแล้วก็ของเราคือโรงงานที่สำหรับฉีดพลาสติกตัวนี้โดยเฉพาะนะครับตัว LDPE ไว้สำหรับปูบ่อน้ำบ่อกุ้งสวนแล้วก็พลาสติกสำหรับทำโรงเรือนอันนี้เป็นของเราทำเองไม่ได้นำเข้าหรือว่าเป็นตัวกลางนะครับก็มั่นใจในคุณภาพได้ โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ